한 시간이 조금 빠르죠? วันนี้เร็วขึ้น1 ชั่วโมงใช่ไหมฮะ 네, 그만큼 놀 시간도 많다는 거예요. นั่นแปลว่าเรามีเวลาสนุกด้วยกันมากขึ้นนะครับ 다들 밥은 먹고 왔어요? ทุกคนทานข้าวกันมาหรือยังครับ 아니에요? ไม่ได้ทานเหรอฮะ 왜? ทำไม 그러다가 이따가 배고프다. เดี๋ยวก็หิวหรอก 괜찮아? ไม่เป็นไรหรอ 잘 버텨봐요. งั้นลองทนดูนะครับ 물은 있죠? แต่มีน้ำอยู่ใช่ไหมฮะ 다행이네. โชคดีแล้ว 이제 있다고 한 거였죠? คือตอบว่ามีใช่ไหมฮะ 아니가 뭐야? อานีคือไม่เหรอ 아, 미가 있다. อ๋อมีแปลว่ามี 아니는. 아, 마이미? 미미? 마이미? 반반인 것 같네. ครึ่งๆเนาะ 자, 이제 노래를 한번 불러볼 건데, 순우주 부를 건데, 여러분들 어제는 조금 작았던 것 같지만, 오늘은 진짜 크게 불러봐요, 한번. ก็จะเริ่มร้องเพลงเลยนะครับ จะเริ่มด้วย Snooze นะครับ เมื่อวานนี้เนี่ยเหมือนว่าเสียงจะเบาไปนิดนึง แต่วันนี้ขอแบบดังๆแล้วกันนะฮะโอเคนะครับ 잘. 미. 그러면 가볼게요. งั้นไปกันเลยนะครับ 눈 감았다 떴을 뿐이야. 늦었어? มาสายเหรอ 왜? ทำไม 괜찮아. ไม่เป็นไรไม่เป็นไร 예쁘게. เฮ้ยสวยๆอยู่ ไปทำอะไรมาถึงช้า ขอบคุณที่มานะครับ ทุกท่านเรียนรู้กิจการศึกษาไม่ถึงแบบว่าปิดหน้าปิดตาด้วยแบบนี้นะฮะ 다음 곡은 이제 다음 곡은 이성균 부르는데요. เพลงต่อไปจะร้องเพลง Summer Happening ให้ฟังนะครับ 나올 때 플래시라이트 이렇게 비춰주면 너무 고마울 것 같아요. จะขอบคุณมากๆเลยครับถ้าหากว่าทุกคนจะเปิดแฟลชไลท์ไปพร้อมๆกันนะฮะ 알겠죠? โอเคนะครับ 오케이 나카? 미? 잘. 자, 그러면 이성균도 한번 가볼게요. งั้นไปกันเลยครับ Summer Happening ครับ ไม่ต้องลงกันเลยตอบเก่งจังเลยอ่ะ 너무 좋아. ดีมากเลย 이따가 들어오신 분들한테도 알려줘야 돼요. แล้วก็บอกคนที่จะเข้าที่หลังด้วยนะครับ 미? 오케이. 잘. 알겠습니다. 아? 야이? 야이?
ได้ทาอีได้คณะทา 아, 다이. 죄송합니다. 다이. 다이. 오케이. 이게 알겠습니다인가요? ได้แต่ว่ารับทราบเหรอครับ 다이. 오케이. 다이. 네. 이렇게 하나씩 알아가네. ก่อนเรียนรู้ไปทีละอย่างแบบนี้แหละ 자, 그리고 다음 것도 한번 이어서 가볼게요. ก็จะต่อกับเพลงต่อไปเลยนะครับ 이것도 뭐야? 아, ได้เพลงดัง 다이. ได้เพลงดัง 오케이. ไปกันดีไหม Baby, I'm blind, don't feel awesome. 우리 날 부르는 뒤에 champagne, margarita. You and I beginning. 네, 좀만 기다려요. ทุกคนรอแป๊บเดียวนะครับ 너무 덥진 않죠? ไม่ร้อนเกินไปใช่ไหมครับ 다이. ไม่ร้อน 괜찮지? โอเคอยู่ใช่ไหม 되게 추운 것 같아, 나는. คือผมรู้สึกหนาวอ่ะ 혹시나, 또 그런 말에 물 먹고 있어? คือถ้าร้อนยังไงก็กินน้ำแล้วกันนะ 조금만 기다려. รอแป๊บนึงนะ 잠깐만 기다려. รอแป๊บนึงนะ 이따가 봐. เดี๋ยวเจอกัน 안녕. 이따가 봐. 재밌게 놀자. 이따가. เดี๋ยวเจอกันมาสนุกด้วยกันนะ